ขนมเค้กผักขมขนมหวานยอดนิยมของมณฑลกวางตุ้งสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านในขณะที่ซื้อข้างนอกราคา10 หยวนสำหรับ3 ชิ้นคุณสามารถทำแป้งผสมไข่เองที่บ้านได้แล้วเพื่อให้เด็กๆได้อร่อยกับขนมนี้อย่างเต็มที่ละลายน้ำตาลทรายขาว50 กรัมในน้ำอุ่น250 กรัมเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่การเติมผงเค้กผักขม150 กรัมซึ่งเป็นผงที่นิยมใช้ในร้านขนมหวานหลายแห่งส่วนผสมนั้นสะอาดมากมีเพียงแป้งมันสำปะหลังและแป้งข้าวโพดเท่านั้นคนจนไม่มีก้อนแล้วจึงร่อนเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่เนียนขึ้นใส่ส่วนผสมที่คุณชื่นชอบลงในชามขนาดเล็กจากนั้นเทส่วนผสมแป้งลงไปจนเต็มประมาณ 80%นึ่งด้วยไฟแรงประมาณ20 นาทีหลังจากน้ำเดือดเค้กผักขมผลไม้หอมหวานก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเค้กมีเนื้อเหนียวนุ่มหวานกำลังดีทั้งผู้ใหญ่และเด็กต่างก็ชื่นชอบ